สดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยอยู่กับแป้งในเกม Yandere Simulator นะคะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบว่ารักใคร่ๆนะคะของผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงรักรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเธอจะทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะให้รุ่นพี่คนนี้เนี่ยกลับมารักเธอให้ได้นะคะแล้วเราลองเข้าไปดูเกมนี้กันดูดีกว่าค่ะโอ้โหเดือนนี้ก็เป็นเดือนแบบว่าเฮ้ความรัก แป้งเหรอน างเนี่ยก็โรคจิตนิดนึงนะคะโดยการเอาของที่ แป้งบอก รุ่นพี่ใช้แล้วเนี่ยเอากลับมาบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันบานๆของรุ่นพี่นะคะแล้วก็ปาสเตอร์นะคะแปะแผลหนองๆของรุ่นพี่นะคะแล้วก็จะเป็นแอปเปิลนะคะที่รุ่นพี่ได้กัดมาแล้วนิดนึงนะคะนางก็เอามาแล้วก็ตั้งบูชาไว้นะคะวันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนกันค่ะซึ่งการเรียนของเราเนี่ยก็ดีงามมากนะคะเอาละเราจะใส่กางเกงในสีเขียวนะคะมีลายทางด้วยแบบนี้นะคะรุ่นพี่คะวันนี้เนี่ยฉันจะทำให้รุ่นพี่รักฉันให้ได้เอาละถึงเวลาไปเรียนแล้ว นี่คือโรงเรียนของฉันมักจะมาโรงเรียนเวลา10 โมงเช้าตลอดเลยและก็ที่นี่มีของที่ฉันซ่อนไว้ด้วยของเหล่านี้คืออาวุธที่ฉันจะเอาไว้ฆ่าผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้รุ่นพี่ไหนดูสิยายเหลืองสวัสดีจ้าวันนี้ดูดีจังขอบคุณนะเธอน่ะรุ่นพี่คะนั่นไงรุ่นพี่ที่ฉันชอบโอ้ฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปเลยแม้แต่น้อยฉันจะแอบอยู่ที่หลังต้นไม้แล้วก็แอบถ่ายรูปรุ่นพี่ทุกวันเลยฉันไม่เคยมีเพื่อนพวกนี้น่ะเหรอนินทาฉันเป็นประจำดูสิฉันก็แอบชมพวกนางไปประจำแหละแต่ว่าอุ๊ยบิ๊กกุสวัสดีจ้าวันนี้ดูดีจังขอบใจนะพวกนี้เนี่ยมีแต่พวกสตอทั้งนั้นแหละและนี่เธอชื่อเบอร์รี่ดูเบอร์รี่สิหน้าตาน่ารักใช่ไหมต่างจากฉันก็แค่เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาบ้านๆคนหนึ่งเอาล่ะเบอร์รี่วันนี้ฉันขอดูกางเกงในเธอหน่อยสิแต่เราจะลองดูกางเกงในเบอร์รี่กันดูนะคะเบอร์รี่ขอดูกางเกงในหน่อยได้ไหมนี่แหละค่ะยามว่างฉันก็มักจะมาดูกางเกงในเบอร์รี่อยู่เรื่อยแต่ทำไมนะกางเกงในฉันถึงไม่เป็นสีเขียวแล้วเนี่ยสงสัยฉันใส่ผิดตัวมั้งเอาล่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาไปเยี่ยมชมโรงเรียนฉันแล้วฉันจะพาทุกคนไปดูโรงยิมนะคะ โรคจิตชะมัดวันนี้เราจะมาดูโรงยิมกันนะคะโรงยิมเนี่ยเป็นแหล่งแห่งการเก็บศพอย่างดีเลยแหละนี่โรงเรียนฉันก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะมีแค่กระไดผุๆอันนึงซึ่งไม่สามารถขึ้นได้ที่นี่เนี่ยจะเป็นโรงยิมที่เราสามารถมาแสดงละครอะไรได้ด้วยรุ่นพี่เนี่ยชอบเล่นบาสมากๆเลยนะแต่ฉันก็ไม่เคยดูสักครั้งไม่กล้าไงล่ะอุ๊ยเปิดได้ด้วยนะโอ้โหที่นี่แหละไหนดูนี่สิโอ้มีกล่องด้วยสงสัยจังกล่องนี้เนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้นะเอาละค่ะถึงเวลาเรียนแล้วนี่ก็7 โมงกว่าแล้วด้วยสวัสดีครับผมชื่อม่วงครับสวัสดีฮะสวัสดีฟ้าผมชื่อน้ำเงินครับฟ้าที่ไหนล่ะดูสิเจ้าสาวๆกลุ่มเนี้ยแต่ละคนเนี่ยเราจะสามารถคุยได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะไปถึงเวลาเรียนแล้วล่ะ ดูยายนั่นสิผมก็ดำไร้รสนิยมที่สุดฉันไม่มีเพื่อนหรอกค่ะฉันพูดกี่รอบแล้วนี่ว่าฉันไม่มีเพื่อนเอาล่ะ
ถึงเวลาเข้าห้องเรียนดูห้องเรียนฉันสิโอ้โหช่างเป็นห้องเรียนที่แบบว่าสว่างไสวมากเลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูสกิลกันนิดนึงค่ะสกิลในเกมนี้เนี่ยจะมีอยู่5อย่างนะคะแล้วแต่ว่าเราอัพเลย Biology นะคะอันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการปลดล็อกนะคะท่าใหม่ๆแล้วก็จะสามารถฆ่าเหยื่อโดยที่เลือดเนี่ยไหลน้อยลงได้นะคะต่อไปค่ะคือเป็นเคมีนะคะเคมีเนี่ยก็เราจะสามารถที่จะสร้างอาวุธเคมีได้นะคะต่อไปค่ะนั่นก็คือเป็นเกี่ยวกับภาษานะคะภาษาเนี่ยก็เราสามารถที่จะเขียนจดหมายรักปลอมได้นะคะแล้วก็จะเป็นหนังสือลาตายปลอมนะคะแล้วก็สามารถที่จะเขียนเป็นนักเรียนคนนั้นได้ค่ะต่อไปเนี่ยเป็นเกี่ยวกับกายภาพนะคะอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าเราจะสามารถวิ่งเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็เวลาเราแบกศพเนี่ยก็จะเร็วขึ้นด้วยต่อไปนะคะเกี่ยวกับด้านสมองค่ะด้านนี้เนี่ยดีมากๆเพราะว่ามันจะเวลาเราไปคุยกับเพื่อนเราเนี่ยเราจะได้ค่าประสบการณ์แค่2เท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเราอัพอันนี้เพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถที่จะมี ability ในการคุยกับเพื่อนได้เยอะขึ้นคือถ้าเห็นเนี่ยจะมีกลมๆมันจะมีหลายอย่างใช่ไหมคะเราสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะแล้วก็จะเหมือนทำให้เรามีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยวันนี้เนี่ยเราจะทำยังไงก่อนดีนี่เราจะอัพอันนี้ก่อนเลยเนี่ยหมดเวลาเรียนแล้วดินะสวัสดีเขียวจะไปกินข้าวที่ไหนเหรอก็แถวนี้นะจะไปกินด้วยกันมาแต่ยังเอาเลยค่ะนอกจากนี้นะคะเกม Yandere Simulator เนี่ยก็ยังจะมีห้องพยาบาลด้วยนะคะเดี๋ยวแป้งจะพาทุกคนไปดูห้องพยาบาลค่ะห้องพยาบาลเนี่ยหนุ่มๆต้องชอบแน่ๆนะคะเพราะว่าฮ่าโอ้โหคุณครูดูคุณครูสิคะคุณครูคะแล้วตั้งชื่อคุณครูคนนี้เป็นชื่อผลไม้ครูเงาะคะครูเงาะทำไมวันนี้ครูเงาะดูแต่งตึงผิดปกติเลยคะครูเงาะนี่จะเป็นครูที่อึมที่สุดเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะในห้องพยาบาลเนี่ยก็จะมียากล่อมประสาทนะคะกับสลิงด้วยสลิงเนี่ยก็จะเป็นเข็มฉีดยานั่นเองนะคะสลิงเนี่ยมันเอาไว้โหดนะแม่ล้างมือด้วยนะเอาละค่ะเกมนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลาเราจะนอนเตียงเนี่ยเราไม่สามารถนอนได้นะคะเราจะข้ามผ่านไปเลยค่ะโอ้โหเราจะเป็นแบบว่ามนุษย์ร่องหนนะคะโอเคกลางวันแล้วไปคุยกับรุ่นพี่ดีกว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่ารุ่นพี่ค่ะโอ้ดูเหมือนว่ารุ่นพี่จะไม่ชอบใจนะคะที่ให้เราเดินเข้าไปเกมนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าไปคุยกับรุ่นพี่ได้นะคะเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยจะคิดว่าเราเป็นคนผิดปกติเหมือนเป็นพวกแบบนะเอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาเนี่ยที่เราจะกำจัดศพแล้วค่ะผู้หญิงคนไหนนะที่อยู่กับรุ่นพี่บ่อยๆพวกนางตอนนี้นะคะก็สวัสดีเขียวสวัสดีแดงสวัสดีเหลืองคนหนีกันไปหมดแล้วเหรออ้าวได้ข่าวว่าเมื่อวานเธอคุยกับรุ่นพี่งั้นเหรอนี่เนี่ยเอ้ยวิ่งเร็วจะหนีงั้นเหรอนี่เนี่ยอุ๊ยดูเหมือนว่าจะมีคนหนีออกไปนะตามไม่ได้งั้นเหรอเอาล่ะถึงเวลาที่ฉันจะไปเคลียร์คนทั้งหมดแล้วล่ะโคตรจะโรคจิตเลยจ้าดูเหมือนว่าจะมีเสียงกรีดร้องอะไรบางอย่างใช่แล้วล่ะรุ่นพี่คะรุ่นพี่คะแอบชอบรุ่นพี่มานานแล้วเธอไปทำอะไรมาน่ะออกไปจากฉันนะอย่านะรุ่นพี่เอา
เอาเลยค่ะดูเหมือนเมื่อกี้เนี่ยรุ่นพี่จะไม่ปลื้มนะคะที่เรามีเลือดติดตัวเต็มไปหมดเลยแต่ว่าจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยดีมากๆนะคะเพราะว่าเขามีโหมดปรับอ c เซสซอรี่ด้วยนะคะก็จะมีเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะเดี๋ยวลองมาดูค่ะกดตัว P เนี่ยก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์นะคะเป็นผ้าปิดตากดตัว O เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าขนมปังปิ้งนะคะแล้วก็กดตัว H นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนทรงผมด้วยอ๋อนี่สามารถเป็นอะไรก็ได้นะคะนี่เอาแบบนี้ดีกว่าโอ้โห3 หน่อน่ารักเอาล่ะถึงเวลาฆาตกรรมแล้วล่ะวันนี้นะคะเราจะฆ่าคนได้สัก1 คนโดยที่ตำรวจไม่รู้ด้วยว่าเราฆ่าเขานะทำยังไงจัดไปอยากฆ่าเชอรี่จริงๆสวยจริงๆสวยเกินเอาล่ะเราเอาสักคนหนึ่งเนี่ยนางแดงนี่แหละค่ะนี่เรียบร้อยเอาล่ะพอเราฆ่านางแดงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องซ่อนทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ต้องไปลากศพมาก่อนเนาะมาลากศพมาก่อนฉันเห็นเธอคุยกับรุ่นพี่นะเมื่อวานนางแดงดูสิเพื่อนๆยังไม่รู้เลยว่าเธอตายแต่คนที่รู้นั่นก็คือฉันไปได้แต่คนดังไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยอุ้ย Oh my God just murdered someone คุณรุ่นพี่รุ่นพี่ค่ะโอ้โหอุตส่าห์ทำผมเอาเลยค่ะตอนนี้เนี่ยถึงเวลาเลิกเรียนแล้วนะคะเราจะเอาเหยื่อแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะในวันนี้และแล้วเราก็ได้เหยื่อเรียบร้อยแล้วนะคะในระหว่างที่ทุกคนกำลังกลับบ้านเนี่ยวันนี้รุ่นพี่เนี่ยไม่สามารถมาเจอเราได้แน่นอนมาจัดการทำลายศพนะคะโดยการเอามีดใส่ค่ะแล้วก็ลากศพกลับบ้านนะคะดูเชอรี่สิเชอรี่ยังคงอยู่ที่โรงเรียนนะคะเป็นผีเฝ้าโรงเรียนไปได้ข่าวว่าเป็นคู่เกย์กับรุ่นพี่งั้นเหรอฉันจะฆ่าแกไม่ให้แกมาเรียนพรุ่งนี้เลยนะอย่าลงไปนี่เนี่ยรู้สึกเหนื่อยจังเลยอ่ะที่จะต้องทำอะไรแบบนี้นี่นะคะแล้วก็เอานี่เข้าไปแล้วก็ทิ้งนะคะแล้วก็จัดการนะคะก็แค่ทำความสะอาดศพแล้วนะเอาละแค่นี้เจ้านั่นก็ไม่สามารถมาเห็นรุ่นพี่ของฉันได้แล้วอ้าวแดงซะแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะต้องไปเปลี่ยนน้ำสักหน่อยแวบได้เลยเรียบร้อยนี่เช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านโอเคโอ้ดูเหมือนว่าเท้าเราเนี่ยจะมีรอยเท้าติดอยู่นะฮะโอเคยังมีเลือดตรงนี้อยู่นิดหน่อยนี่นะแค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วนะคะก็จัดการเผาศพเลยค่ะเปลี่ยนค่ะเผาศพเท่านี้รุ่นพี่ก็เป็นของฉัน